ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะทางซ้ายเป็นที่ดินเกษตรกรรมส่วนทางขวาเป็นชายทะเลค่ะตอนนี้ที่ตรงนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นนิคมอุตสาหกรรมอำเภอจะนะท่ามกลางเสียงคัดค้านของชาวบ้านบางส่วนเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะเรื่องของอำเภอจะนะจะต้องเริ่มอธิบายจากปี 2559 ค่ะรัฐบาลคสช.มีโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตอนแรกจะพัฒนาพื้นที่ในยะลาปัตตานีนราธิวาสให้เป็นเขตพัฒนาพิเศษแต่ผ่านมาอีก3 ปีอยู่ดีๆอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาก็ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นเมืองที่4แบบไม่มีแผนมาก่อนผู้จัดการออนไลน์เรียกโครงการนี้ว่าเหาะมาเหนือเมฆเรารู้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับโครงการนี้ก็ตอนที่โครงการถูกเคาะออกมาแล้ววางแผนเปลี่ยนพื้นที่ 16,753 ไร่ในตำบลนาทับตำบลสะกอมและตำบลตลิ่งชันในอำเภอจะนะให้กลายเป็นนิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่มีท่าเรือน้ำลึกมีอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมเบาเช่นโรงต่อกังหันลมไฟฟ้าโรงสร้างหัวรถจักรเป็นต้นทั้งหมดนี้มีสอบต.หรือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นผู้ดำเนินการมีเสียงต่อต้านจากในพื้นที่ขึ้นมาทันทีจนถึงตอนนี้เป็นเวลาปีกว่าๆข้อโต้แย้งหลักๆมีอยู่ด้วยกัน3 เรื่องแรกคือกระบวนการกำหนดพื้นที่อุตสาหกรรมแรกเริ่มเดิมทีที่จะสร้างนิคมปรากฏอยู่ในผังเมืองจังหวัดสงขลาเป็นสีเขียวหมายความว่าให้สงวนไว้สำหรับการทำเกษตรกรรมเท่านั้นนักลงทุนจะมาลงทุนต้องมีการเปลี่ยนพื้นที่ดังกล่าวเป็นสีม่วงหรือพื้นที่อุตสาหกรรมเสียก่อนกลางเดือนมิถุนายน 2563 เอกสารแนบการจัดเวทีประชุมรับฟังความคิดเห็นของโครงการก็มีแผนที่หนึ่งโผล่มาคราวนี้พื้นที่ที่เคยเป็นสีเขียวถูกระบายเป็นสีม่วงเกิดเป็นกระแสตั้งคำถามว่าสอบต.จะใช้อำนาจบริหารของตนเปลี่ยนผังเมืองหรือไม่ซึ่งทั้งกรมโยธาธิการทั้งนักวิชาการก็บอกว่าทำไม่ได้เนื่องจากขัดกฎหมายผังเมืองอันนี้เขามีอำนาจในการที่จะประกาศพื้นที่แต่ว่าเขาไม่มีอำนาจในการวางผังแต่จะเห็นว่าเอกสารที่เขาทำเนี่ยมันคือการวางผังเมืองเลยสอบต.อาจจะเสนอกรมโยธาก็ได้ว่าอยากได้พื้นที่แบบนี้จะต้องมีกระบวนการถามชาวบ้านก่อนซึ่งกระบวนการนี้ไม่มีก่อนหน้านี้เคยมีการละเว้นกฎหมายผังเมืองเพื่อเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวให้เป็นสีม่วงมาแล้วในโครงการ EEC แต่นั่นคือสมัยรัฐบาลคสช.ที่ใช้อำนาจม.44 สร้างสภาวะยกเว้นได้ถ้าสอบต.จะใช้ช่องทางนี้เสนอไปยังผู้มีอำนาจในยามนี้มันไม่ใช่ยุคคสช.เป็นยุคที่เรามีสภาก็ไม่ควรจะทำให้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนพูดถึงกันมากคือเรื่องการจ้างงานซึ่งรองเลขาธิการสอบต.ให้สัมภาษณ์ว่าอาจสร้างงานได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมมากถึง 100,000 ตำแหน่งแต่ทักษะของคนในพื้นที่จังหวัดสงขลาส่วนใหญ่อยู่ในภาคการเกษตรและประมงทำให้หลายฝ่ายมองไม่ออกว่าคนในท้องถิ่นจะยกระดับไปเป็นแรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตกังหันผลิตหัวรถจักรทำงานท่าเรือน้ำลึกได้ยังไงและจะได้รับประโยชน์ทั่วถึงได้มากน้อยแค่ไหนถ้าสร้างแรงงานสร้างพื้นที่ของการประกอบอาชีพแล้วหากไม่เอาคนในพื้นที่เข้ามาทำงานเนี่ยอย่าทำเสียเลยแต่ต้องทำอย่างเป็นระบบนะครับเพราะอย่างยกตัวอย่างเช่นต้องสร้างเด็กม.3 เพื่อเข้าสู่ระบบงานเพราะปัญหาของเด็กที่นี่ก็คือเด็กจบอย่างหนึ่งแล้วไปเรียนไปจะเข้างานอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับเขาจะมีทุนการศึกษาให้กับเยาวชนในหมู่บ้านค่ะเกี่ยวกับสายอาชีพที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับที่โครงการจะขึ้นนะคะที่จริงแล้วหนูชอบกฎหมายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าหนูจะเรียนเกี่ยวกับวิศวะค่ะจะได้กลับมาทำงานในหมู่บ้านคนที่ทำงานจบเฉพาะด้านจริงๆที่จะได้เข้าไปทำงานแล้วคนที่อายุ60เขาจะรับหรอเข้าไปทำงานในนั้นนะคนที่เรียนไม่จบเขาจะรับไปไหมคนจะเข้าไปทำงานในนั้นเรื่องสุดท้ายคือเรื่องสภาพแวดล้อมค่ะงานวิจัยของสกว.ชี้ว่าฐานทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่อำเภอจะนะมีมูลค่า19 ล้านบาทต่อเดือนเป็นแหล่งผลิตโปรตีนที่สำคัญของอำเภอจะนะเกิดเป็นข้อกังวลว่าหากมีนิคมอุตสาหกรรมเข้ามาตั้งอาจกระทบฐานทรัพยากรประมงชายฝั่งที่นอกจากเป็นแหล่งรายได้แล้วก็ยังเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารของชาวบ้านในพื้นที่ทำให้อยู่กันได้โดยไม่ต้องพึ่งพาตลาดมากนักนอกจากนี้ยังมีกระแสความไม่ไว้วางใจต่อสัญญาที่ว่านิคมนี้จะไม่คุกคามสุขภาพของประชาชนความคิดเห็นของชาวบ้านต่อเรื่องนี้แยกออกเป็น2 ส่วนนะคะส่วนแรกคาดว่ารับไหวแต่ต้องมีการชดเชยที่สมเหตุสมผลขณะที่อีกฝ่ายมองว่าสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่เสียไปประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้ใครบ้างไม่รักบ้านรักเมืองใครบ้างไม่รักธรรมชาติแต่เราจะหมกหมุมไม่ได้ผลกระทบก็ว่ากันไปเนาะก็แก้ไขกันเป็นธรรมดาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีผลกระทบหมดแหละแต่ถ้าเขามาแก้ไขให้เขาเยียวยาให้มันก็โอเคแล้วสำหรับกะคุณบอกว่า
ไอ้นี่ก็ไม่ถึงไม่เกินค่ามาตรฐานไอ้นู่นไม่เกินค่ามาตรฐาน ไม่เกินค่ามาตรฐานสัก10 ชนิด แล้วเอามารวมกันแล้วมันจะเกินไหมคนต้องการพัฒนาในมุมมองไหนอ่ะตอนนี้ที่คนโหยหาที่สุดก็คือสุขภาพอากาศและไอ้ PM 2.5 ที่คนกำลังจะลืมไปเนี่ยตอนนั้นคนกรุงเทพอะไรเขาเดือดร้อนแค่ไหนเขาลำบากแค่ไหนเราต้องหันไปมองตรงนั้นแล้วก็กลับมาย้อนคิดว่าเราจะเอากันอย่างนี้จริงๆหรือ มาฟังความคิดเห็นของสอบต.ที่มีต่อข้อถกเถียงเหล่านี้กันค่ะ การพัฒนาเนี่ยจะมีทั้งส่วนที่เห็นด้วยและส่วนที่ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้คือความสวยงามของประชาธิปไตยแต่จะทำยังไงให้ความแตกแยกและความเห็นด้วยเนี่ยมาประสานร่วมกันเอาความจะเป็นจุดยืนมาวางกองกันและเดินร่วมกันครับ แม้สอบต.จะพูดอย่างนั้นแต่บรรยากาศของความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันก็ทำให้เรื่องนี้ไม่เคยถูกถกเถียงอย่างจริงจังสักทีตัวอย่างเช่นวันที่ 11 กรกฎาคม 2563 มีเวทีรับฟังความคิดเห็นที่โรงเรียนจนะวิทยาแต่งานวันนั้นก็จบลงโดยไม่มีผู้คัดค้านสักคนได้มีโอกาสขึ้นเวทีเพราะพวกเขาถูกตั้งแนวกันออกไปไม่ให้เข้าใกล้สถานที่จัดงานอย่างน้อย 6 กิโลเมตรภายหน้างานยังแวดล้อมด้วยกำลังตำรวจทหารอย่างน้อย 500 นายกล่าวว่าเพื่อป้องกันมือที่ 3 หลังจากนี้ยังมีขั้นตอนการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่จะระบุว่าชาวบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับโครงการแต่ภาพของเวทีรับฟังความคิดเห็นที่สะท้อนออกมาทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่ากระบวนการต่อมาจะมีบรรยากาศการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีมากน้อยเพียงใดและนิคมอุตสาหกรรมอำเภอจะนะจะเป็นเมืองต้นแบบของความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอย่างที่สัญญาไว้ให้คนในชุมชนทุกคนได้จริงหรือไม่